รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับสวัสดีค่ะนี่คือรายการตีสิบเดย์ครับเจอกันทุกวันเสาร์เวลาบ่าย3 โมงทางช่อง3หมายเลข33ครับใช่ค่ะแขกรับเชิญของเราในช่วงสนทนาในวันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเพราะว่าเขาได้รับฉายาเป็นคุณป้ามหาเฮงค่ะที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่ติดกันถึง17 งวดคุณป้าที่เรากำลังพูดถึงก็คือคุณป้าแดงฮะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแขกรับเชิญในช่วงสนทนาของเรามาแล้วว่าเธอถูกรางวัลลอตเตอรี่เกือบทุกงวดครับมาครั้งนี้เธอพัฒนาไปไกลกว่าเดิมนะฮะเพราะว่ามาคราวนี้มีแฟนคลับแล้วถูกต้องค่ะแล้วก็มีคนติดตามชื่นชมเยอะแยะและมีคนซื้อลอตเตอรี่ตามแล้วก็ถูกด้วยอ่ะใช่ซึ่งแพทคาดหวังเหลือเกินนะคะว่าการมาครั้งนี้เนี่ยป้าแดงจะต้องมีเลขเด็ดไม่ถ้าไม่ได้เอาเป็นเรื่องเด็ดๆก็ได้ค่ะเด็ดครับแต่เดี๋ยวจะเป็นการใบ้หวยไม่ได้ใช่ไหมคะเอาเป็นเรื่องราวเด็ดๆดีกว่าว่าจะเป็นเรื่องยังไงเรามีตัวอย่างไปชมกันเลยค่ะเชิญครับเขาบอกว่าเฮงใครเฮงมันนะของแบบเนี้ยป้าเชื่ออย่างนั้นมันแชร์เฮงกันได้ไหมป้าแดงเดี๋ยวเรามาเช็คกันตรงนี้เลยดีกว่าคุณอาว่า17 งวดเรื่องจริงหรือเปล่างูหัวแบะแต่มันยังดิ้นอยู่เราก็เลยเอาไปใส่กระป๋องบอกว่าถ้าแม่บุญกุศลที่แม่ทำขอให้เจ้ารอดนะอีกวันก็ไปใส่บาตรให้เขาปรากฏว่าเขาตายนิ่งแล้วนิ่งก็เห็น8080หน่อยนึงตัวนี้ศูนย์เล็กๆเนี่ยศูนย์เล็กๆ80อย่าไปดูเยอะอย่าไปคิดเยอะอย่าคิดเยอะจะให้ดูซิว่าป้าแดงเนี่ยจะเขียนเลขอะไรจะเห็นเป็นเลขอะไรและท่านผู้ชมก็ดูกันเอาเองนะครับเดี๋ยวเราจะให้ป้าแดงดูนะฮะเป็นเลขอะไรบ้างคุณลุงบุญมีตามองไม่เห็น 100% นะครับป้าเห็นเลขอะไรไม่ทราบเนื้อหาสนุกสนานมีเรื่องให้ติดตามแน่นอนนะครับสำหรับท่านที่พรุ่งนี้วันที่16แล้วนะฮะต้องติดตามดูครับแต่ตอนนี้ได้เวลาของช่วงมีเหลืองค่ะวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการทำเสียงหรือนักสร้างเสียงประกอบภาพยนตร์ค่ะที่เรียกกันว่า Foley Artist นั่นเองเขาจะมาสร้างความสนุกสนานนะคะแล้วก็เสียงที่เขาจะทำเกิดขึ้นได้ยังไงใช้อุปกรณ์อะไรบ้างติดตามชมค่ะมีเหลืองครับเชิญหยางหลงอู่วันนี้ข้าจะมาคิดบัญชีกับเจ้าคิดบัญชีทำไมข้าไม่ได้เปิดธนาคารเรามีเรื่องต้องสะสางกันเจ้าหยางหลงอู่ เจ้าเนี่ยฝีปากร้ายเหลือเกินเจ้าอย่ามานอกเรื่องวันนี้ข้าจะมาทำให้แกได้รู้ว่าสิ่งที่ข้าตามหามาตลอดมันคืออะไรถ้าพูดแบบนี้เรามาประทะเพลงดาบกันเลยดีกว่ามาเซ่มาดิเฮ้ย
เพลงดาบกับข้าดีกว่า มา น้องเฮ้ย เอาไม่เอาจะเอาสิ น้อง นี่เคาะไม่ดูตัวละครเลย มันต้องให้ตรงจังหวะ มันต้องปิ้งนี่คุณมาเล่นเพลงอะไรของคุณ ดูจังหวะ4 ที เอ้ามันต้องเป็นอย่างนี้ มันช้า เพลงดาบคุณกระจอกจังเลยอ่ะ เพลงดับคุณเป็นไงเพลงดับ คุณต้องแบบชงเช้งให้มันมีแบบหมุนแบบ น้องเดี๋ยวขอ2 ทีดิน้องเอาไอติมแท่ง โอ๊ยเอาขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงมีเรื่องวันนี้นะเปิดตัวกันแบบว่าตื่นเต้นมากมายเลยทีเดียว ใช่ คือเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ แขกรับเชิญในช่วงมีเหลืองของเราเนี่ย คือต้องบอกเขาอยู่เบื้องหลังภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องที่โด่งดังในเมืองไทย โอ้โห ใช่นะคะเพราะว่าเขาคนนี้นะทำให้ภาพยนตร์เนี่ยมีความสมจริงมากขึ้น อย่างที่แพททำเมื่อสักครู่เนี้ยนะคะ หลายๆคนหลายๆคนคิดว่าเอ้ยนี่มันคือการหาเสิร์ชข้อความหรือเสิร์ชเสียงใน Google บ้าง เอฟเฟกต์ YouTube เสียงใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วมันคือของจริง ทำกันสดๆเลย ทำกันสด เขาเรียกว่าอะไรคะ ๆที่เขาเรียกกันว่า Foley Artist ไปเจอกับเขาเลยดีกว่า ได้ นะ เลย คะ ค่ะ ขอเสียงประมือต้อนรับคุณบิ๊กสุภวิทย์โพวิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้สวัสดีครับ เชิญนั่งเลยค่ะ เชิญนั่งเลยเชิญนั่งล่านั่งตรงนี้เหรอ เรานั่งใกล้ๆเขาไปเลย คุณนะโอเค หรือจะนั่งบนตัก คน เขา นี้แล้วเราจะได้ประกบคู่คุณ โอเคได้ให้มันนั่งคู่กัน แล้วมีดาบแล้วก็โดนเขาฟันหรอก ไม่ฟันหรอกช่วงนี้อากาศหนาว ทำไมฮะ ฟันไม่เข้า อะไร เก็บไอ้นี่ โอ้ไม่หาแถมได้โหด้วย คุณถือ มัน ดาบ ว่า คุณถือดาบอย่างนี้ นี้คุณบิ๊กใช่ไหมคะ นึกถึง ครับ บางระจัน เฮ้ยคุณบิ๊กยังดูเด็กอยู่เลยคุณบิ๊กอายุเท่าไหร่คะ 27 ครับ 27 คุณบิ๊กลองพูดคำว่าบางระจัน3 ครั้งโดยไม่ใส่ทำนอง บางระจัน บางละจัน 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 เห็นไหมไหนคุณจุ๊บจิ๊บบ างลำพู ถามคุณบิ๊กเลยถามคุณบิ๊กเลย ครับ Foley Artist นี่มันคืออะไรคะ โฟลี่มันพัฒนามาจากละครวิทยุอะครับ ก็คือมันก็จะเป็นเสียงที่ตัวละครทำแอคชั่นต่างๆ อย่างเช่น เปิดประตูกินข้าวล้างจาน เป็นเสียงเอฟเฟกต์ ดื่มเหล้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกอย่างเป็นเสียงหมดนะ ใช่ครับ ชนแก้วปิ้ง ใช่ ซึ่ง ใช่ เราถ้าแพทเคยเจอแบบว่าละครวิทยุส่วนใหญ่คือเขาใช้แบบกระดาษใช้อะไรอย่างเงี้ย ใช่คบ เราก็ใช้อย่างนั้นเหรอคะ ใช่ครับ ก็ อ้าวมัน เทค ไม่ นิค ได้ เดียวกันเลยครับ มันไม่ได้พัฒนาไปเป็นแบบว่าซาวด์เอฟเฟกที่เราเซิร์ชใน Google แบบเอฟเฟกที่เราซื้อแล้วกด โหลดเสียงมา ปิ้งแปลว แปลแววๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้ครับ แต่ว่าอย่างบางแอคชั่นที่ตัวละครทำอย่างเช่นเวลาเขาเดินหรือเวลาเขาวิ่งอย่างเงี้ยครับบางทีถ้าเราใช้ซาวด์เอฟเฟกต์มันจะดูเป็นแบบหุ่นยนต์นะครับมันจะไม่ดูเป็น มันจะไม่ธรรมชาติ มีการแสดงใช่มันจะไม่ธรรมชาติ คุณบิ๊กมาทำไอ้ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ก็มาตั้งแต่จบเลยครับ ตั้งแต่เรียนจบใหม่ ก็คือสนใจ ๆ คือตอนเด็กๆเล่นดนตรีเป็นนะครับ แล้วความชอบทางด้านเสียง ค่ะ พอเข้ามหาลัยก็เลยได้ทำเพลงละครเวทีครับมันก็เหมือนเป็นการเปิดโลกเราด้วย แล้วก็ตอนเรียนก็เรียนเกี่ยวกับภาพยนตร์ เราก็เลยเอา2อันเนี้ยมารวมกัน แล้วก็ตอนฝึกงานก็ยังไม่ได้ทำโฟลี่นะครับไปทำซาวด์เอฟเฟกต์ก่อน แล้วก็ยังรู้สึกว่าไม่ชอบ ซาวด์เอฟเฟกกับโฟลี่ คือซาวด์เอฟเฟกต์มันก็มาจากโฟลี่แหละครับ เพราะว่ามันถูกอัดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ส่วนใหญ่ซาวด์เอฟเฟกต์มันจะเอามาใช้ซ้ำได้ แต่อย่างของโฟลี่อย่างเงี้ยมันใช้ซ้ำไม่ได้ ซาวด์เอฟเฟกเปิดประตูรถมันยังไงคะ ก็มันก็คือใช้ซ้ำได้ไงครับเพราะว่าเสียงเปิดประตูหรือปิดประตูรถมัน เป็นธรรมชาติ เสียงคล้ายๆกันอยู่แล้ว หรือแบบอย่างเสียงรถบางรุ่นอย่างเงี้ยครับที่มันสตาร์ทมันไม่หนีไปมากอย่างเสียงยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยครับหรือยังเป็นที่เสียงระเบิดที่เขาอัดยากๆเขาก็อัดแล้วก็เก็บไว้เพราะว่าจะไปให้ระเบิดทุกเรื่องมันก็สิ้นเปลืองไปนิดนึง ก็ดูระเบิด ครับ ลูกเล็กลูกใหญ่ ใช่ ปืนสั้นปืน ใช่ ยาว เขาก็อัดเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ เสียงแมวเสียงสัตว์อะไรอย่างงี้ได้ไหมฮะ เสียงแมวก็ได้ ไหนคุณลองทำเสียงแมวสิ คุณได้ไหมเสียง อ๋อ แมว เสียงแมวง่ายมาก อันนั้นต้องทำเสียงแมวเฮ้ยไม่เหมือนนะเนี่ย อันนี้แมวตัวเมียแมวตัวผู้ แมวตัวเมียร้องไงแมวตัวเมีย
อ๋อแล้วแมวตัวผู้อ่ะ ตัวผู้ตื้อมากๆตัวเมียร้องว่า เคยได้ เป็นแมวเป็นต้น ได้ไหมคุณบิ๊กแบบนี้ได้ไหม ได้ครับ ได้หมายถึงได้ไปเล่นตรงอื่นเลยไป ใช่ เอามันก็เลยต่างกัน ครับ ทีนี้ต้องถามว่าแล้วภาพยนตร์เรื่องไหนที่คุณบิ๊กได้มีส่วนร่วมอยู่ในภาพยนตร์เรื่องนั้นบ้าง ก็เรื่องล่าสุดก็จะเป็นเรื่องโฮมสเตย์ครับ แล้วก็มี ดีมากเรื่องนี้ สารคดี9คนละ9ของพี่ตูน อ๋อ ใช่ก็ได้วิ่งเป็นพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน คุณทำเสียงวิ่งแบบพี่ตูน ใช่ครับ แล้ว จริงเห ก็ รอ ครับ คุณทำไงอ่ะ ก็วิ่ง ก็ต้องวิ่งปกติ ก็วิ่งตามพี่ตูนเวลาภาพมาเราก็วิ่งตามพี่ตู มี น เรื่องไหนหรือผลงานไหนที่คิดว่ายากที่สุดนะฮะ ยากที่สุดเป็นภาพยนตร์ฮ่องกงครับของหว่องกาไวครับ โอ้ยคุณไปโกอินเตอร์เลยอะ ของคุณหวังกะไวนี่ภาพยนตร์ฮ่องกงนี่เรื่องอะไรนะคะ See You Tomorrow ครับ See you tomorrow โอเค สวัสดีค่ะ ยากอะ ไม่ใช่ชื่อเรื่อง ชื่อเรื่อง ครับ อายุเท่านี้เราได้ไปไกลระดับ สุย แบ อบ ดมาก อินเตอร์แล้ว 27 เองนะ แล้วเรื่องหนึ่งอ่ะ เราทำโฟเล่นี่เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยครับเหนื่อย มันใช้เวลานานขนาดไหนกับหนังหนึ่งเรื่องหรืออะไรแบบเนี้ย อย่างที่เราถ้าสมมุติว่าชำนาญแล้วนะครับ ก็จะประมาณ2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งถ้ารายละเอียดเยอะๆก็จะเดือนหนึ่ง เดือนหนึง ตอนหนังหนึ่งเรื่อง ใช่ครับ คือเราต้องคิดให้มันเหมาะสมกับเรื่องนั้นด้วยนะฮะ ใช่ครับ ก็คือหลังจากหนังที่เขาถ่ายทำเสร็จปุ๊บก็เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องมาดูหนัง ใช่ แล้วก็ใส่เสียงเข้าไป ใช่เราก็ต้องดูก่อนรอบนึงครับ ว่าแบบ ต้องดู อ่า ก่อน มันจะมีพร็อพอะไรที่มันจะเป็นพิเศษไหม คือพ อ อย่าง เราดูไปเราก็คือโน้ตไปเรื่อย ก็จำเอาครับ ๆ จำ จริงๆโน้ตก็ได้แต่ว่าเหมือนพอเราทำไปเรื่อยๆอยู่ตัวก็จำเอาก็ได้อะไรอย่าง โอ้ย เงี้ย เสียงฟังมาขนาดนี้แล้วนะครับ อยาก จะให้โชว์เป็นตัวอย่างหน่อย ดีเลย แล้วก็สอนพวกเรา3 คนได้ไหมฮะ ได้เลยครับ ชงเชงเมื่อกี้ตีผิดจังหวะมาก เปงเปงเปง เป เป ง ง เปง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  ขออุปกรณ์หน่อยฮะ อุปกรณ์ ช่วยได้ ได้ เลย ครับ นะะ ได้เลยครับ คุณบิ๊กอย่างหนังเรื่องของคุณหว่องกะไวที่คุณบอกว่ายากเนี่ยมันเป็นเสียงอะไรคะตอนนั้น มันเป็นเสียงน้ำแข็งธรรมดานี่แหละครับ เอายากยังไงอะ นี่คืออุปกรณ์ของคุณเหรอฮะ ใช่ครับ อันเนี้ยเสียงอะไรอ่ะ อันนี้เป็นเสียงกระดูกหักครับ ฮะอันนี้ผักอะไรคะ เขาเรียกซาลารี่ครับ เซราลี่ เป็นผักอื่นก็ไม่ได้ นี่ เป็น นี่ ผักอื่นก็อาจจะได้ครับ เอาเสียงแรกเลย อาจจะได้ กระดูกหัก ที่แพทย์อยากรู้ ครับ เสียงที่พี่ตูนเขาวิ่ง ครับ จากในหนังแล้วก็เชื่อบ้ากล้ากล้าวิ่งแบบปกติแล้วก็วิ่งแบบเจ็บขาที่พี่ตูนเจ็บขา อ๋อก็ผมใช้เดิน ทางนี้ วิ่ ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ อ่ะ ก็ วิ่งแบบปกติ ถ้าเป็นวิ่งปกติของพี่ตูนเนี่ยครับคือเขาวิ่งเป็นใช่ไหมครับเขาจะไม่วิ่งแบบคนทั่วไปก็คือเอาส้นเท้าเอาปลายเท้าลง อือฮึ เขาจะวิ่งเอาส้นเท้าลงครับ ก็ ครับ อ๋อ อย่างเงี้ยครับ ก็คือเป็นเสียงส้นเท้าจริงๆ ใช่แล้ว อันนี้คือเสียงจริงๆเลย ใช่ครับแล้วเวลาเขาเจ็บขาเขาก็จะวิ่งลงน้ำหนักข้างหนึ่งแบบเบาๆอีกข้างหนึ่งหนักกว่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็หลังๆเขาจะเริ่มวิ่งช้าลงกลายเป็นเดิน แต่ก็คือต้องได้ยินเสียงตรงส้นเท้าอยู่ ใช่ครับ อันนี้ ใช่ เราศึกษาจากไหนเราถึงจะรู้ว่าน้ำหนักเขาลงยังไง จริง ๆ เราดูจากแอคชั่นพี่ตูนเลยก็ได้ครับ รู้อยู่แล้ว ใช่แล้วก็มันก็จะมีความต่างของเสียงคือให้รู้สึกว่ามันต่างกัน ว่าวิ่งปกติวิ่งเจ็บขาและสุดท้ายคือเดิน เดิน ใช่ คุณเคยทำเสียงป๊อกครืดปะป๊อกครืด ในหนังผีไง เออป๊อกครืด เออ ใช้คางและครืด เคยไหมเคยไหม ก็มีบ้างครับ ถ้าเป็นเสียงป๊อกครืดอย่างเงี้ยคุณจะทำเสียงยังไง ป๊อกคืดไม่เคยป๊อกเด้ง วา วั ย นก่อนนะ เป็นไง ไปซื้อน้ำแข็งมา ทำไมคะ คุณรู้ไหมซื้อน้ำแข็งมาถุงนึงแล้วดันแขวนไว้หน้าประตูลืมเอาเข้าไปในห้อง เป็นไงอะ ตื่นเช้ามาโดนขโมย เฮ้ยข อ้าว โมยน้ำแข็งกลายเป็นอะไร กลายเป็นน้ำเปล่าใครไม่รู้เอาน้ำเปล่ามาเติม นี่ไม่น่าเลยไม่น่าเลย ไม่น่าลืม ไม่น่าเล่นเลย ขอโทษคุณบิ๊ก ไม่เป็นไรครับ เชิญมาทางเซล เรา ลี่ ชอบตรงเนี้ยเล่นเสร็จแล้วหันมาขอโทษคุณบิ๊กด้วย ต้องขอโทษคุณบิ๊กด้วย อ่ะ ครับ คุณพี่ครับ จะเล่นอะไรบ้างตอนนี้ รองเท้าแฟนคุณลืมไว้นี่ฮะ เอาได้ครับเดี๋ยวเอากลับไปด้วย อันนี้เอารองเท้า ไม่ใช่เอาไว้ทำเสียง อ้าวแล้วรองเท้าส้นสูงนี้ทำเสียงก็คือคนผู้หญิงเดิน ใช่ก็ต้องใส่แล้วก็เดิน คุณบิ๊กใส่ ใส่ครับใส่ ถ้าไม่ใส่ได้ไหมทำแค่แบบนี้ได้ไหม โอ้ได้ปะล่ะ มันจะไม่มีแอคชั่นนะครับ มันจะไม่มีน้ำหนัก เหมือนครับใช่ใช่ เผื่อเราอยากจะเดินเป็นจังหวะ เป็นทุกอย่า แค่ ง ทำเสียงก็มีอินเนอร์อะ ใช่ ใช่ป่ะมันต้อง ครับ อินเนอร์ ครับ และไอ้ โชว์เลยดีกว่า ไอ้ คือจริงๆ ำแข็ มันไม่ได้เรียกทำเสียง ใส่ นะครับ ำอะ มันเหมือนกับการแสดงมากกว่าครับ เออ เพียงแต่ว่าเรา เป็นเสียงแทน เรามีแต่เสียงเราไม่ได้แบบ อืม
เป็นการแสดงเหมือนกันแต่ใช้ อ๋อแบบเนี่ย ใช่ เวลาใส่ส้นสูงใช่ไหมก็ต้องใส่เดิน ใช่ คุณ เดิ แพ น ทย์เดินแล้วคุณแพทย์ เดินมั่นใจยังไง เดินมั่นใจ อันนี้เดินแบบมั่นใจ ขอเสียงแบบมั่นใจในการเดิน ได้ไหมคะ ได้ครับ ถ้าเสียงไม่มั่นใจอะไม่มั่นใจ ยังไงวะ เดินไม่มั่นใจ เป็นผู้หญิงที่ไม่มั่น ก้าวก็จะ อัน ไม่ ไหนลองสิเดินไม่มั่น ถ้า ใจ ไม่มั่นใจก็ อะไรประมาณนี้ ไอ้ท่าเดินเมื่อกี้ไม่เหมือนไม่มั่นใจ เหมือนอะไรอ่ะ เหมือนคันแล้วแบบ อ๋อไม่มีที่เกา ไม่อาบน้ำ เดินแบบคัน คัน ๆใช้ขอบโต๊ะเอาก็ได้ เดี๋ยว อ๋อเดินอ่ะที่คุณบอกว่าอะไรอ่ะที่ยากที่สุดอะไรน้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็งเสียงยังไงคะ คือน้ำแข็งของเขาอยากได้น้ำแข็งใสๆครับ ผมก็เลยไปหาแบบน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งอะไรก็แล้วเขายังรู้สึกว่ามันไม่ใสอะไรเงี้ย เขาอยากได้ฟิลเสียงมันจะเห็นได้ไงว่าใสไม่ใสคุณ ใส่หรือคุณ คือเขาอยากได้เสียงไงแบบเสียงใส่แก้วกล้อง เขาอยากได้ใสมากๆตอนเขาคนแก้วไงครับมันเป็นหนังเกี่ยวกับบา คนแก้ว ร์เกี่ยวกับร้านเหล้า อะไรเนี่ยทำยังไงก็เนี่ยครับ เฮ้ย อันนี้ อะไรเนี่ยน้ำแข็งอ่ะ เนี่ยครับน้ำแข็ง งงไงว่าตอนแรกเห็นบอกไปซื้อน้ำแข็งมาตั้งหลายชนิด เป็นแบบก้อนเป็นแบบ เกล็ด เป็นแบบอะไร แล้วทำไมอยู่ดีมาเป็นไฟแช็ก มันก็เกิดจากการลองอ่ะพี่แพทก็ลองใส่นู่นลองนี่ไปเรื่อย ตอนนั้นได้ยินเสียงแล้ว อันไหนลองซิเราแก้วเราต้องเลือกแก้วแบบไหน ก็แก้วก็ให้แมทก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแก้วเหล้าอันนี้ก็จะเป็นแก้วไวน์ เสียงไม่เหมือนกันเหรอ เสียงต่างกันครับ แล้วอันเนี้ย เอาแก้วนี้ก่อนละกัน แล้วอั เอา นนี้ แก้วนี้ก่อน ทุบ ละ ใช่ ใช่ครับ เฮ้ยวันนี้เรามาดื่มกันหน่อยดีกว่า เอ้ย แล้วใส่ ใส่น้ำไปด้วย การประชุมของเราวันนี้เรากินให้หมดแก้วกันไปเลย โอ้โหถ้าทางจะเค็มน่าดู อ๋ออันนี้คือ เอาจ เสียง ริงๆ แบ ถ้า บ เกิดว่าแบบเราหลับตา ชงเหล้า ใช่ แค่หลับตาแล้วเราก็ฟังเสียงเนี่ยมันใช่เลยนะ เสียงมันก็จะกังวานกว่านี้ครับ ถ้าเสียงวางบนโต๊ะมันก็จะทึบ ใช่มันก็จะทึบกว่าอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยไปซื้อข้าวหน่อยดิ ๆทำไมอ่ะ กังวาน ลอง ข้าวกลางวาน กังวานก็คือไอ้กังเนี่ยวานให้ไปซื้อข้าวไงก็เลยกลายเป็นกังวาน แต่ตอนเนี้ยเท่าที่เล่นไปเมื่อกี้พูดเลยนะ กังวลมาก ว่าชีวิตเราเดี๋ยวจะไปถึงไหนกัน ถ้าเมื่อกี้กังวานได้นี่แพทย์มาบอกเลยแล้วพมากังวลกับเพื่อนมาก ได้เลย อ่ะเสียงต่อไปเป็นเสียงอะไร อันนี้เนี่ยยาก อันนี้ยากนะ เสียงนกบิน จริง ๆ มัน นี่ ไม่ ครับ จำเป็นต้องใช้สิ่งมีชีวิตใดๆเลย เฮ้ยเสียงนกบิน ไหนอ๋อสะบัดปีกไงเวลานก ใช่ ไหน นกสะบัดปีก นกพิราบไปเอ้ยได้ ถ้าใส่ผสมตัวนี้ไปก็จะดูนกตัวใหญ่ขึ้น นก นกอินทรี ใช่ไก่ก็ได้ อ๋อเสียงไก่ เอ้ยมีความปีก แต่มันเลอะเทอะด้วยตอนเนี้ย ใช่ครับ ไก่มันจะตีปีกแล้วขันไง ใช่ แล้วสาราทำ อ่ะ เสี เดี๋ ย ยว งไก่ขันแล้วกัน ขัน เอาเสียงปีก เอาปีกก่อนแล้วขันตาม ปีกก่อน เอาอะไรครับ ถูกปะ ใช่ ขอไก่คันอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชั่นไก่ตัวใหญ่ เอาไก่ตัวเล็กป่ะไก่ตัว ไก่ตัวเล็ก ตี มา ปีกป่ะ อันนี้ไก่อะไรอ่ะ ขัน ไก่ขันไงนี่ไงขัน รับไปทำซาวเอฟเฟกต์เพิ่มไหมไก่หัวเราะ นี่แล้วถ้าตีไปตีมาแล้วไอ้นี่มันหลุดลุ่ยไปหมดแล้วเราจะไปซื้อจากไหนอีกอ่ะ อันใหม่ก็เสียงไม่เหมือนแล้วล่ะ ก็มันก็ไปหาเศษตะกร้าแล้วก็ลองจูนเสียงดูครับ มีการจูนเสียงด้วย ใช่ นะ ก็ไปทำให้พัง จนได้เสียงแบบนี้ ใช่ อันนี้คือเสียงนกบิน อันนี้เสียง มี อะไรคะ เสียงอะไรอีกคะ อันเนี้ย อันนี้เป็นเสียงหญ้าครับ เวลาเดินย่ำหญ้าเหรอ ใช่เวลาเดินเราก็บางทีมันก็ต้องไปหาหญ้าจริง ๆ ในเมืองหาหญ้าลำบากก็เหยียบ เอางี้ไหนๆคุณบิ๊กก็มาเยือนรายการเราแล้วนะ ครับ เราอยากให้คุณบิ๊กเนี่ยสอนอย่างเดียวไม่ได้ อยากจะให้เนี่ยมาแสดงกันสดๆแล้วแบบให้คุณบิ๊กช่วยทำเสียงประกอบไปด้วย เดี๋ยวเราจะมีเนื้อเรื่องมาแพทย์ก็จะอ่านเป็นฉากๆไปแล้วให้คุณบิ๊กเนี่ยใช้ซาวด์ใส่ลงไปในแต่ละฉาก ได้ไหมคะ ได้ครับ เอามาเลยเอาบทละครมาท่ามกลางบรรยากาศท้องฟ้ามืดครึ้มช่วงเย็นวันศุกร์หญิงสาวคนหนึ่ง พร้อมด้วยถุงปลาดุกเป็นๆที่คุณแม่สุดที่รักฝากซื้อมา ในขณะที่เธอเร่งเดินไปยังป้ายรถเมล์อยู่ๆเธอก็เกิดขาพลิก อ๋ออันนั้นไม่พลิกละอันนั้นหักละเอาพลิกหรือหัก เอาพริก เอาพลิก เอาขาพลิก พริกหยวก เอา นั่น พ แห ลิ ละ ก ได้ครับ ขาพลิก เธ
ทำให้เธอนั้นต้องละถุงปลาดุกเป็นๆตกพื้นลงไป แล้วปลาดุกก็ออกมาดิ้นเต็มพื้นไปหมดปลาดุกดิ้นในที่สุดเธอก็เก็บปลาดุกเข้าถุงจนหมดและเธอก็เดินขากระเพกไปที่ป้ายรถเมล์ในระหว่างนั้นเธอก็ได้ยินเสียงปริศนาดังขึ้นจากพุ่มไม้ข้างๆเธอยืนขึ้น เอ้าเมื่อกี้นั่งอยู่เหรอ ไม่ได้นะคุณแม่คุณแม่ดูจอ ก็ ด้วย นี่ไง ในระหว่างนั้นเธอเก็บปลาดุกเสร็จ เก็บปลาดุก เธอก็รีบไปนั่งรอที่ป้ายรถเมล์ตูดใหญ่ไง ช่วยใหญ่ช่วย ตูดใหญ่ เสียงนั่ง เสียงนั่ง โอ้โห และในระหว่างที่เธอนั่งรอรถเมล์ในระหว่างนั้นก็มีเสียงปริศนาดังขึ้นจากพุ่มหญ้าข้างๆเธอรู้สึกไม่ค่อยดี ตกใจยืนขึ้นอย่างรวดเร็วในระหว่างนั้นเธอเลยสะดุดแล้วก็โผล่เข้าไปกอดกับชายหนุ่มหน้าตาดี 1 2 3 เฮ้ย ทั้งคู่สบตากัน แล้วเสียงสบตากัน พอสบตากันปิ๊ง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 เสียงหัวใจก็เต้นแบบไม่เป็นจังหวะ และเสียงก็ออกมาจากพุ่มหญ้าดังขึ้น แล้วปรากฏว่า มันคือตัวอะไร มันคือน้องหมา ในที่สุด ตะลึง หมาตัดสินใจ ฉี่ เสียงเอ้ย เรียบร้อยจบ จบแล้ว เสียงน้องหมาเดิน ไม่ใช่ง่ายเลย จริงๆมันมีอีกหลายอย่างที่มันสามารถเป็นเสียงได้คุณไม่เอามาเล่นเนี่ยอย่างเสียงปืนอ่ะ ไม่ใช่เขาทำคนเดียวไงมันก็ไม่ ใช่มัน ทำไง ปกติทำคนเดียวป่ะคุณบิ๊ก จะ ปกติ ละ ทำ ลา ค ย นเดียวครับใช่ ที แต่ ละลาย อาทีละเส้น คุณ ครับ ทำเสียงปืน เนี่ยอันนี้คือเสียงเนี่ยเท้าน้องหมาคือเป็นถุงมือ แล้วมี แล้วเอาคลิป หนีบกระดาษ ใช่ไหนทำสิอันไหนลอง ให้มันมีความเป็นเล่นนิดนึง เดินมือเดียวที่เดินมือ มื เดี อ ยว เดียวมือเดียว เนี่ยเหมือนหมาตะกุย เสียงเล็ก อ่า เหมือนหมากำลังขูด แล้วอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร กันไกร อันนี้ ช่วยกล้องดูด้วย อันนี้ ช่วย เป็น กล้อง กรรไกรอันนี้เป็นเสียงเวลาที่นาฬิกาเดินนะครับ ติ๊กติ๊กติ๊ก ไหนคะ เพราะเสียงจะถึง เฮ้ยในกระเป๋านี่มันต้องมีระเบิดอยู่แน่นอนเลยฉันได้ยินเสียงนาฬิกา อ่ะแล้วลูกโป่งอันนี้อ่ะ ลูกโป่งเป็นเสียงแมลงครับ เฮ้ย ไหนเสียงแมลง เฮ้ย แมลงมาแล้ว อุ้ยโทษที ตายไหม ตายไหม ตาย ไม่ผมมันจะตายไหม เหรอ อันนี้คือเสียงแบบขาหักอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เสียงปืน เสียง นี่ ปืน เดี๋ยวปืน เป็นเสียงปืน อันนี้เป็นลูกบิดกับแคมที่หนีบนะครับ แล้วก็ครับ เออขอบคุณมากทำให้ แล้ว เรา อัน ดี นี้ ขึ้น อะไร อันนี้อ่ะ อันนี้ อันนี้ก็เอาไว้ใช้กับดาบกับอะไรพวกนี้นะครับเพียงแต่ว่าให้มันมีหลายเสียงอะครับ เพราะว่าบางทีทั้งเรื่องเขาฟันเสียงเดียวอย่างเงี้ยครับ แยกไม่ออก ใช่ก็เปลี่ยนเสียง อ่ะ เปลี่ยนเสียงสิ อันนี้มันก็จะทึบกว่า อันนี้ก็จะเป็นกังวานกว่า เป็นดาบ โอ้ยวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลย สุ แล้ว ดยอด เก่ง สุดยอด มากๆเลย วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบิ๊กมากๆเลยนะ ครั คะ บ ที่มา ผม ทำให้รู้จักอีกหนึ่งอาชีพ ครับ ที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ก็ได้ ใช่ ว่าเขายังมีวิธีดั้งเดิมแบบนี้ในการทำซาวด์ต่างๆ อยู่ขอบคุณคุณบิ๊กมากเลย ขอบคุณ ค่ะ มากค่ะ ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ เราจะทำเสียงเพลงมอบให้กับคุณผู้ชมโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้นั่นเองนะครับอ่ะเริ่มที่คุณบิ๊กเลยครับ เอ้ยขอขอบคุณทุกคนที่มาดูตี10ช่วงหมีเหลือง สนุกมากๆเลยเชียวแขกรับเชิญของคุณบิ๊กมีแพทย์นภพาจุ๊บจิ๊บและซาร่า เจอกัน
ก็ ค่ะ คือช่วงมีเหลืองครับ เป็นไง มา แพ อี ท กแล้วค่ะคุณอา มาอีกแล้ว คุณอาทราบใช่ไหมคะว่าซาร่าเนี่ยเขาออกไปนอกสถานที่กับช่วงฝึกสมองทดสอบความจำกับโอวัลตินโก จำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยซาร่าเขาก็ยังอยู่ที่ตลาดบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คอยู่ คุณอาจำได้ใช่ไหมคะ จำได้แม่นเลย โอ้ยเก่งจังเลย จำแม่น ดีเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยแพทย์ เออ อยากจะรบกวนคุณอาช่วยโทรหาซาร่าหน่อย ได้ แล้วก็อยากจะได้ของอร่อยๆ มาเยอะๆเลย อ๋อเหรอ แต่มีเงื่อนไขค่ะ อ่ะ คุณอาจะต้องกดหมายเลขโทรศัพท์ของซาร่าด้วยความจำของคุณอาเอง ต้องจากความจำของอาเองเลยเหร ใช่ อ ค่ะ อืมก็โทรแกบ่อยอะเนาะฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณอา ซาร่าครับ ยังอยู่บองมาเช่ใช่ไหมครับ ตอนนี้ซาอยู่ที่ตลาดบองมาเช่ค่ะ ฝากซื้อของหน่อยนะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะซาร่าก็ยังอยู่ที่ตลาดบองมาเช่ค่ะพอดีว่าต้องมาหาของอร่อยๆไปฝากคุณอาวิทยวัฒน์นะคะ พร้อมกับตามหารุ่นใหญ่วัย 50 plus ที่จะมาร่วมเล่นเกมทดสอบความจำกับซาร่าถ้าพร้อมแล้วตามซาร่ามาเลยค่ะ ขอรบกวนเวลาสักครู่ไปเล่นเกมด้วยกันได้ไหมคะ ได้เลยค่ะ โอเคงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนาคะซาขอรบกวนเวลาสักครู่ไปเล่นเกมด้วยกันได้ไหมคะ ได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะซาร่าก็อยู่กับคุณอาหน่อย และคุณอาเก๋นะคะ รุ่นใหญ่วัย 50 plus ที่จะมาร่วมฝึกสมองทดสอบความจำกับโอวัลตินโกค่ะ ในเกมที่มีชื่อว่ายังจำได้ไหม โดยคุณอาทั้งสองนะคะ จะเล่นเกมทดสอบความจำผ่านแอปพลิเคชัน Brain Training ค่ะ กติกาง่ายมากๆเลยนะคะ จะมีภาพขึ้นมาทีละภาพจนครบ 3 ภาพนะคะ คุณอาทั้งสองแค่จำให้ได้ว่าภาพไหนขึ้นมาก่อนกันจำให้ได้ตามลำดับเพียงแค่นี้ใครเสร็จก่อนก็ชนะไปเลยค่ะ คุณอาทั้งสองพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พร้อมแล้วกดพร้อมกันได้เลยค่ะ ดูกันสิคะว่าใครจะมาโอ้มีขึ้นมา 3 ภาพ ตอนนี้อาหน่อยเลือกไปแล้ว 2 ภาพนะคะให้เสร็จก่อนคุณอาเกสเสร็จก่อนค่ะ วันนี้ซาร่าก็ขอมอบผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินโกนะคะ ผสมสารสกัดจากใบแปะก๊วยแคลเซียมสูงน้ำตาลน้อยกว่ามอบให้เลยค่ะสำหรับคุณอาหน่อยไม่ต้องเสียใจนะคะ ยังมีของรางวัลปลอบใจมอบให้ค่ะ และแน่นอนที่สุดนะคะ ก็ต้องขอบคุณแบบทดสอบความจำสนุกๆจากแอปพลิเคชัน Brain Training นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณอาเก๋ผู้ชนะกันหน่อยดีกว่าว่ามีวิธีดูแลตัวเองฝึกสมองยังไงบ้างคะ พี่เป็นคนชอบกินค่ะ แต่จะเลือกกินแต่ของที่มีคุณค่าต่อร่างกาย แล้วก็มีแคลเซียมสูงด้วยนะคะ อย่างเช่นยำถั่วพูแล้วก็เมี่ยงใบชะพูเนี่ยเป็นเมนูโปรดของพี่เลยค่ะ แล้วพี่ก็จะตัดสลับทานกับปลาบ้างนมบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ครั้งหน้าซาร่าจะไปสร้างสีสันความสนุกสนานที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันในช่วง ฝึกสมองทดสอบความจำกับโอวัลตินโก ในงานวิจัยหลายๆฉบับจะบอกว่าอยากให้เราทานอาหารพวกเมดิเตอร์เรเนียนไดเอทเป็นอาหารของคนชาวกรีกโรมัน จะเน้นการรับประทานอาหารทะเลธัญพืชถั่วเมล็ดแห้ง ผักผลไม้สดที่ไม่หวานจัดเป็นพวกเบอร์รี่นะคะสำคัญคืออาหารเหล่านี้เขาใช้น้ำมันมะกอกในการประกอบอาหาร แล้วก็ไม่ผ่านความร้อนสูง ดังนั้นอาหารกลุ่มนี้จะมีคอเลสเตอรอลที่เป็นประโยชน์หรือโอเมก้า 3 เนี่ยเยอะมาก แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพหรือการอักเสบของเซลล์สมองเราได้ ไม่จำเป็นต้องคุณสมองเสื่อมนะคะ มันเหมาะกับคนทุกเพศทุกวัยเฮลตี้กับสมองค่ะ สำหรับแฟนๆรายการตี10 Day และดันดาราโกนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวเด็ดๆ และคลิปไฮไลท์โดนๆ ติดตามกันได้ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment ที่นี่ที่เดียวกดตรงนี้เลยค่ะ กดเลย